งจากเราออกจากวัดหวนหวูเราก็เดินทางมาที่นครเจียอี้ระยะทาง143กิโลเมตรโดยประมาณใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆนะครับก็มาพักที่โรงแรมซันซีดในเขตเมืองเจียอี้นะครับช่วงเช้าเราก็ออกจากโรงแรมซันซีดก็มาที่อุทยานแห่งชาติอาร์ดิซันนะครับก็ระยะทาง60กิโลเมตรนะครับก็ขึ้นเขามาตลอดนะฮะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับอาร์ดิซันนะครับป่าสน2,500 ปีตอนนี้กำลังขึ้นเขาเขาบอกว่าประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งตอนนี้ก็8 โมงเช้านะครับของวันที่7 ธันวาคม 2561ในชมวิวระหว่างทางนะครับ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งเลยอะนะครับขึ้นเขามาตลอดอ๋อน่ะซากุระอยู่ด้านหน้าฮะนะครับซ้ายมือนะฮะที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือก็คือดอกซากุระใบอันนี้ใบนะต้นซากุระนะฮะเมื่อสักครู่เราก็มารถของอุทยานนะเป็นรถตู้ใหญ่นะครับ
ำลังพาเดินอยู่ที่อุทยานแห่งชาติอาลีซันนะครับก็อยู่บนเขานะฮะมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 2,500 กว่าเมตรใกล้เคียงดอยอินทนนท์นะครับที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติอาลีซันนะครับก็คือป่าเป็นป่าสนนะส่วนใหญ่ไม้ใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกไม้จันหอมนะครับอายุก็หลายร้อยปีถึงสูงสุด 2,500 ปีนะครับเดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมภายในอุทยานนะครับไม่ใหญ่เกินไงเดี๋ยวนะครับที่เห็นก็คือต้นจันหอมนะอายุเป็นพันปีนะครับตรงนี้ก็เป็นรางรถไฟเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟแล้วนะอุณหภูมิวันนี้นะฮะขนาดนี้คือ14องศานะครับ14องศานะก็เย็นสบายกำลังเย็นสบายนะใส่เสื้อกันหนาวกันนะฮะต่อจากนี้นะครับก็จะพานั่งรถไฟโบราณนะฮะเดี๋ยวรถไฟมาตรงเนี้ยจะพาชมทิวทัศน์ของอุทยานแห่งชาติอาลีซันนะครับไต้หวัน
นะครับ เราก็ออกจากอุทยานแห่งชาติอาริซันนครเจียอี้นะครับก็เดินทางมาที่ถนนคนเดินฟงเจียไนท์มาร์เก็ตนะครับก็อยู่ที่เมืองไถจงนะครับก็อยู่ช่วงกลางๆของประเทศไต้หวันนะครับเมืองไถจงนะครับระยะทางประมาณ161กิโลเมตรนะครับเดินทางนี่ใช้เวลาเกือบ3 ชั่วโมงนะครับนะครับดูวัยรุ่นหนุ่มสาวไต้หวันด้านวงเจียไนท์มาร์เก็ตนะครับที่นี่ก็คือตลาดวงเจียไนท์มาร์เก็ตนะครับก็คนไทยชอบมาสอยรองเท้าครับซัดไป3 คู่ก็มันถูกจริงๆนะมันถูกประมาณ60อ่ะเกือบ50เลย2,000 กว่าบาทเองนะยี่ห้อดีๆเนี่ยนะครับก็สอยมา3 คู่นะครับยิวกับจ้าละวันวงเจียไนท์มาร์เก็ตนะครับร้านรองเท้านะครับร้านนี้เลยที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือตลาดวงเจียไนท์มาร์เก็ตนะครับก็เป็นตลาดคนกลางคืนนะครับคนไทยชอบมาซื้อรองเท้านะครับดูมะนาวตัด1 2 3 คู่นะครับบรรยากาศของตลาดวงเจียนะครับก็ถ่ายภาพรวมโดยให้ดูแล้วเนาะมันยั่วยวนนะครับ